วัสดีครับ Now you know ครับหากจะพูดถึงอารยธรรมที่เคยรุ่งเรืองในอดีตอาณาจักรมายาคืออีกหนึ่งอารยธรรมที่มีความโดดเด่นเป็นอย่างมากย้อนกลับไปเมื่อราวเกือบ 4,000 ปีมีอารยธรรมหนึ่งเริ่มตั้งตัวขึ้นในบริเวณที่กลายมาเป็นอเมริกากลางและเม็กซิโกในปัจจุบันพวกเขาได้เริ่มการเพาะปลูกราวๆ750 ปีก่อนคริสตกาลและเมื่อถึง500 ปีก่อนคริสตกาลเมืองเหล่านี้ก็มีสถาปัตยกรรมยิ่งใหญ่รวมถึงวัดขนาดใหญ่เมื่อถึงศตวรรษที่3ก่อนคริสตกาลก็ได้นำการเขียนอักษรอียิปต์โบราณมาดัดแปลงใช้ชาวมายามีความเก่งกาจด้านคณิตศาสตร์และการคำนวณเป็นอย่างมากพวกเขามีปฏิทินของตัวเองทั้งยังสามารถคำนวณการโคจรของดวงดาวได้อีกด้วยพวกเขาเคารพและนับถือธรรมชาติมากมีความเชื่อว่าพวกตนเกิดจากเทพที่สร้างชาวมายาตลอดจนธรรมชาติต่างๆรอบตัวช่วงเวลาที่รุ่งเรืองที่สุดของอารยธรรมเกิดขึ้นช่วงคริสตศักราชที่250ถึง900ในเวลานั้นอาณาจักรมายาประกอบด้วยเมืองน้อยใหญ่มากมายกว่า40เมืองมีประชากรมากกว่า 50,000 คนเชื่อมโยงกันด้วยเครือข่ายการค้าที่ซับซ้อนในที่รับลุ่มมายามีศูนย์กลางอยู่ที่ราชาศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นแนวคิดซึ่งเชื่อกันว่ากษัตริย์ทำหน้าที่เป็นสื่อกลางระหว่างมนุษย์กับอาณาจักรและอยู่เหนือธรรมชาติกษัตริย์ที่ได้รับการยอมรับและมีการพูดถึงมากที่สุดก็คือกินนิชจานาฟปาเกาที่1หรือที่รู้จักกันในชื่อปาเกาหรือปาเกาเดอะเกรทซึ่งครองราชย์ในช่วงศตวรรษที่7และปกครองอาณาจักรปาเลงเก้จนสิ้นพระชนม์โดยครองราชย์นานถึง68ปีซึ่งเป็นระยะเวลาการครองราชย์ที่ยาวนานที่สุดเป็นอันดับ5ของกษัตริย์อธิปไตยใดๆในประวัติศาสตร์และยังคงเป็นรัชสมัยที่ยาวนานที่สุดของพระมหากษัตริย์ใดๆในประวัติศาสตร์ของทวีปอเมริกาพระองค์ทรงขึ้นครองบัลลังก์เมื่ออายุเพียง12 พรรษาท่ามกลางเมืองที่ถูกทำลายล้างจากสงครามกับผู้แข่งของรัฐมายาอย่างอาณาจักรคานมีการปิดล้อมเมืองสังหารหมู่พลเมืองและสังหารอดีตผู้ปกครองอาณาจักรกษัตริย์หนุ่มทรงสืบทอดอาณาจักรที่อยู่ในสภาพซึ่งเต็มไปด้วยบาดแผลจากสงครามและความพ่ายแพ้ทางทหารอันน่าอับยศอดสูจากสงครามสิ่งก่อสร้างอันโอ้อาส่วนใหญ่ถูกพังทลายลงจนกลายเป็นซากปรักหักพังและประชากรส่วนใหญ่ก็ล้มตายพืชผลข้าวโพดที่ครั้งหนึ่งเคยอุดมสมบูรณ์ถูกเผาจนหมดสิ้นภัยคุกคามจากความอดอยากก็ปรากฏขึ้นเรียกได้ว่าวันน้ำนมพึ่งนุ่งได้ไม่กี่ปีก็เจองานที่ทำให้ผู้ใหญ่หลายๆคนเป็นโรคประสาทกันได้แล้วบรรดาของพระองค์ถูกดันขึ้นมาดำรงตำแหน่งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์เป็นเวลา3 ปีและช่วงเวลานั้นเองกษัตริย์หนุ่มก็ทรงเรียนรู้ความเป็นผู้นำของชาวมายาแม้ว่าเขาต้องเผชิญกับคำวิจารณ์ตั้งแต่เริ่มแรกแต่ปาเกาหนุ่มก็พิสูจน์ตัวเองว่าเป็นผู้ปกครองที่คู่ควรเขาค่อยๆสร้างเมืองขึ้นมาจากเท่าฐานจนความสามารถเริ่มแพร่กระจายไปทั่วโลกของชาวมายาและอาณาจักรคานก็ไม่พอใจครับและพยายามที่จะทำลายอีกครั้งโดยส่งกองทัพขนาดมือฮาออกมาเพื่อบทขยี้แต่คราวนี้กองทัพปาเลงเก้ของพระองค์ก็ได้รับชัยชนะและกลับบ้านพร้อมขุนนางศัตรูที่ถูกจับหลายคนปาเกาสั่งให้นำเธอเหล่านี้ไปบูชายันแต่เทพเจ้าคาวิลซึ่งเป็นเทพแห่งงูสายฟ้าและข้าวโพดเพื่อเป็นการแสดงพลังของเขาในที่สาธารณะและเป็นการเตือนศัตรูของเขาชัยชนะทางการทหารครั้งนี้ทำให้ได้ทุเลาการสู้รบเนื่องจากศัตรูจากอาณาจักรต่างๆก็ไม่อยากที่จะเสี่ยงที่ประกาศสงครามด้วยทำให้รัชสมัยของพระองค์อยู่ห่างไกลจากความขัดแย้งตลอดจนสิ้นพระชนชีพของพระองค์เลยเรื่องมันก็ดูปกติชั่วไปใช่ไหมครับแต่ที่มันไม่ปกติก็คือหลังจากที่หลุมฝังศพของพระองค์ถูกค้นพบเมื่อวันที่15 มิถุนายน 1952 ภายในวิหารแห่งจารึกโดยนักโบราณคดีอัลเบโต ลุส ลูริเย่พระองค์ก็ได้ตกเป็นประเด็นของการคาดเดาเกี่ยวกับเรื่องนักบินอวกาศในสมัยโบราณซึ่งก็ปรากฏอยู่ใน Charlotte of the Gods ที่ขายดีที่สุดในปี 1968 ของเอริก วอน ดานิเกนซึ่งจำลองภาพวาดฝาโลงศพและเปรียบเทียบท่าทางของปาเกากับนักบินอวกาศโครงการเมอร์คิวรีในทศวรรษที่ 1960 และตีความภาพวาดของปาเกาว่าขับจรวด
เนื่องจากมองเห็นเป็นรูปปลาเกากำลังนั่งอยู่ในสิ่งที่ดูเหมือนยานอวกาศและมือขวาของเขาวางอยู่บนแผงควบคุมถ้าจากจมูกของเขายังเห็นสิ่งประดิษฐ์ที่อาจจะเป็นไมโครโฟนหรือสิ่งที่ช่วยให้เขาหายใจในอวกาศได้นอกจากสิ่งที่จะอยู่ด้านหลังแล้วยังมองเห็นไฟที่ดูเหมือนจะมาจากใบพัดท้ายเรืออีกด้วยโครงกระดูกของเขายังคงนอนในโลงศพสวมหน้ากากหยกและสร้อยคอลูกปัดล้อมรอบด้วยรูปปั้นและภาพปูนปั้นนูนที่แสดงถึงการเปลี่ยนแปลงของผู้ปกครองสู่ความเป็นพระเจ้าและบุคคลจากเทพนิยายมายาปาเกาเสียชีวิตเมื่ออายุประมาณ80 ปีแต่ที่น่าแปลกใจก็คือจากการศึกษาพบว่าร่างกายของปาเกามีความแข็งแกร่งและสูงประมาณ170 เซนเหมือนร่างกายของผู้ชายวัย40เท่านั้นที่ปกคลุมโลงศพของปาเกาเป็นบันทึกสำคัญที่สุดของการค้นพบนี้เป็นเวลาหลายทศวรรษที่หลุมศพนี้เป็นประเด็นถกเถียงระหว่างผู้เชี่ยวชาญและมือสมัครเล่นที่มีทฤษฎีมากกว่า1ทฤษฎีเกี่ยวกับเรื่องนี้แถมยังมีหลักฐานอื่นๆที่พบรอบๆหลุมศพของเขาได้จุดชนวนตำนานที่ว่าปาเกาอาจจะออกสำรวจอวกาศหรือแม้กระทั่งเดินทางข้ามกาลเวลาแม้ว่านี่จะเป็นทฤษฎีที่ค่อนข้างแปลกและยังไม่มีหลักฐานเพียงพอที่จะพิสูจน์ว่าถูกต้องหรือหักล้างแต่ชุมชนวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่กลับมองว่าทฤษฎีนี้เป็นเรื่องเข้าใจยากคือไม่ได้มองว่าเหลวไหลนะครับย้ำว่าเป็นเรื่องเข้าใจยากก็คือมีสิทธิ์เป็นไปได้แต่ยังพิสูจน์ไม่ได้ประมาณนี้ครับและก็ต้องไม่ลืมนะครับว่าตามตำนานของชาวมายันเหล่าเทพเจ้าลงมาจากสวรรค์และสอนพวกเขาเกี่ยวกับคณิตศาสตร์สถาปัตยกรรมเกษตรกรรมและเทคโนโลยีรวมถึงอาจจะสอนมนุษย์ให้สร้างเครื่องจักรเพื่อบินและเดินทางผ่านอวกาศหรือไม่และจากความสามารถทางการทหารที่เหนือชั้นในวัย12 ปีจนพาอาณาจักรที่แทบจะล่มไปแล้วกลับมาชนะคู่แข่งที่แทบจะมองไม่เห็นทางสู้หรือปาเกาจะเป็นนักเดินทางข้ามกาลเวลาที่ใช้เทคโนโลยีของเขาเพื่อกลับไปยังบาเลงเก้และช่วยคนของเขาอยู่รอดหรือไม่ว่าจะอย่างไรปาเกาเดอะเกรทก็ถือเป็นบุคคลที่ทรงอิทธิพลที่สุดในทวีปอเมริกาจากวีรกรรมสมัยที่มีชีวิตและเรื่องราวหลักฐานที่ยากจะพิสูจน์ได้ของเขา If you don't know now you know